นี่คือบรรยากาศทะเลให้เพื่อนได้ชมกันบรรยากาศดีเด็กๆเล่นน้ำทะเลกัน น้ำทะเลกันโอเคครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมกัน